ชีวิตมันก็แค่นี้จริงๆใช้ชีวิตตอนนี้ให้มีความสุขสิความสุขไม่ใช่ของที่ต้องรอใช้ตอนนี้ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปกับความผิดพลาดไม่ต้องกังวลมากเกินไปกับความวุ่นวายรอบตัวลองเสี่ยงดูซะบ้างนะฮะวิ่งเยอะๆบ้างนะให้อภัยตัวเองบ้างลืมความผิดพลาดในอดีตบ้างกังวลกับอนาคตให้น้อยลงบ้างนะครับเราลองพักสักนิดหนึ่งนะครับแล้วบางทีคุณจะพบว่าความสุขและแรงบันดาลใจที่ได้จากการปล่อยวางบ้างเล่นบ้างให้ความสงบกับตัวเองบ้างเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่กังวลกับอดีตหรืออนาคตมากจนเกินไปมันเป็นความสุขที่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับ